พบและสัมผัสกับการไหว้ครูไหว้เจ้าที่เจ้าฐานณสถานที่แห่งนี้ที่ปกปักรักษาพี่น้องบ้านโนนสว่างสำหรับงานวันนี้จงมีแต่ความราบรื่นสมปรารถนาร่ำรวยทุกท่านได้ณโอกาสนี้เชิญครับท่านมาถ่ายทำบันทึกการแสดงสดของทีมงานครับขอเสียงสาวน้อยโนนสว่างเลยเลยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยไหว้ครูของทีมงานสาวน้อยโนนสว่างครับขอบพระคุณครับขอเสียงปรบมือนี่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวทีมงานเรืองซาวร่วมกับทีมงานค่ายโอเวียเรคคอร์ดครับจัดให้2 รอบ 2 งานเพลงเป็นรอบฟรีบาร์ในช่วงนี้ฟ้าแดงลงมาแอบเดือดจะน่าร้องอย่างฟ้าห่มอ้วนอย่าโกรธอย่าท้าทำละเมิดหมอลำพาตะกวนเด็กกำน้อยประกวนฝนตกมาสู่อีสานยากินกับแดดทุกคนและเขียวตระการวายคุยสิจางานเต็มหน้าองค์น้ำกันดาอรุณแจอย่ามองคุณรู้ตื่นเช้าโดยออกมาเร่งรถไทยหุ่นนาเรียบนำฟ้า
เชิญทุกท่าน เขาดา ทุกคนนะครับเป็นร่วมนี้สองคนนะครับเองครับ โอได้เศร้าเฮ็ดตาได้โอได้เศร้าเจ้าคุณชมเจ้าบวนคนร้องพบว่าลำนาวผักนี้ผักกระเดาผักกระโดนและผักที่ธรรมชาติในบ้านนาฝนตกมามีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบุญน้องแห่งเดือนหายมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้ออย่าเดินตายนับฝันจะกลับกลายบ่าวสาวไหลเข้าคนดุเสียงแค่ตะกอนเสียงสูงตกลุกตกอะไรแต่แต่ลุกลุกเสียงแค่ตะกอนเสียงซ้อนอย่าอ้อนนี้แล้วมาเดินมาสวยกันก่อนอีสานบ้านเรารถสบายที่สายขอเสียงหน่อยเลยขอบคุณพี่น้องครับสวัสดีครับน้ำทิพย์โดยคุณยายส้มครับอาจารย์เด้อเจ๊ฟ้าอรุณเด้อเจ้าผู้ใดดอกลำกันสวยๆครับแล้วไปลงนะครับวันนี้มีการบันทึกวิดีโอครับจะมีการเรื่องสาวเรื่องมวนวันเอ้ยหมดเสียงคงร้องอบหวังลำนาวผักเมฆผักตะโนผักกระโดนและผักมีธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของฝนแรงแผ่นดินห้วยบุญน้องแห่งกันหายมาเรือมาเห็นนามาเดินลาวจะเดินทายนับวันจะนับลายบ่าวสาวไหลในรถเสียงแก่และน้องเสียงสูงอะไรก็ได้แล้วจุกเสียงแค่ละแบบเสียงซ้อนอย่าขออ่อนนี้แล้วมาเดินมาสวยกันก่อนขอบคุณแล้วก็นำใจสิบบาทครับวันเอกติ๊กหลังแพ้ อาหารโตบ้านของรอบที่มาครับเพื่อนเชิญพี่น้องเข้าครับขอบคุณฟ้าเลยอักษรพี่น้องมนุษย์สว่างเก๋พี่น้องเอ้ยเอาเดี๋ยวไปมาสว่างเสาที่ตรงแขนมันกระเบื้องเสียงระเบิดจะยุ่นจนวันที่เสาวันไหนพี่น้องเอ้ยที่เสาเป็นวันใดลาไปด้วยผู้นี้ใครครับไอ้พรนมรชัยนะครับขอบคุณที่ชวนคุยใหญ่ครับแต่เป็นผู้ขับรถต่อไปกันครับเดี๋ยวสักตอนมีงานเพลงครับมอบที่ให้กับไอ้หนุ่มเสียงสอนพลอมรชัยจากค่ายอุ่นเรคคอร์ดอำเภอวัดใหญ่ครับกับงานเพลงข้าวไม่มีขายครับยังอยู่ในรอบฟรีบาร์ครับรอบสุดท้ายในช่วงนี้ครับที่เป็นคนจนจึงต้องจำทนทำงานเหนื่อยแรงเหมือนดังกำบังดานนุ่งครานโอ้ก็แกล้งเรียกสินสอดเสียแพงให้พี่แต่งโอ้เงินไม่มีไรนาที่ทำเวรกรรมโอ้ก็แกล้งมันเกิดความแห้งแล้งแห้งแล้งไปเสียทั้งปีฟ้าก้มหน้ามองดินอีกทีพี่ยากจนเช่นนี้
จะรักพี่ได้ไหมเอ่ยพี่จนปัญญาจะแต่งน้องมาเป็นแฟนอย่างไรเข้าในนาปีนี้โทษพี่ไม่มีจะขายจะขายบัวขายควายพี่ก็อายคนเขาจะนินทารักเจ้าก็รักอยากนักโอ้คราวนี้กลัวน้องจะอายหนีตอนนี้พี่จนนักหนาคิดดูเถิดน้องพี่ต้องทนทรมานพี่ยากจนเหลือขนาดน้องจะรักพี่ได้ไหมยังอยู่ในรอบวิวาห์นะครับหลังจบงานเพลงนี้ก็จะเข้าสู่พิธีเปิดครับวันนี้ท่านประธานในพิธีโดยท่านรัฐมนตรีสุพลก็วางครับนายกเทศมนตรีตำบลว่านใหญ่มาถึงแล้วนะฮะ พี่จนปัญญาแต่งน้องมาเป็นแฟนอย่างไรเข้าในนาปีนี้โทษพี่ไม่มีจะขายจะขายบัวขายควายพี่ก็อายคนเขาจะนินทารักเจ้าก็รักอยากนักโอ้ยคราวนี้กลัวน้องจะได้ดีตอนนี้พี่จนนักหนาคิดดูเถิดน้องพี่ต้องทนทรมานพี่ยากจนเหลือขนาดน้องจะรักพี่ได้ไหมขอบพระคุณครับขอบคุณทีมงานนางรำขอบคุณพี่น้องทีมรอบสดกับทีมงานรอบฟีบาร์ในช่วงนี้เขา2 งานเพลงกับทีมงานค่ายโอปีเรคคอร์ดร่วมกับทีมงานเรืองซาวนะครับและก็ทีมงานอาจารย์ดนตรีครับ99การดนตรีครับขอเสียงปรบมือเลยครับพี่น้องครับ